สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบแอมจิ๋วทั้ง2รุ่นให้ได้ชมกันนะครับซึ่งแอมจิ๋วทั้ง2รุ่นก็จะเป็นแอมจิ๋วที่มาจากแบรนด์ Wuxi Audio ครับโดยทั้ง2รุ่นก็จะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.1 Channel ครับมีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่400วัตต์นะครับแล้วก็จะเปิดตัวมาพร้อมๆกันไล่เลี่ยกันเลยครับตัวขวามือเนี่ยเปิดตัวมาก่อนตัวซ้ายมือประมาณสักราวๆสัก1สัปดาห์นะครับผมในส่วนของตัวซ้ายมือนะครับจะมีชื่อรุ่นว่า ZK-ST21 ครับซึ่งตัว ST21 ก็เป็นแอมจิ๋ว400วัตต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าเขามีราคาที่ไม่ได้แรงมากครับราคาก็อยู่ประมาณสัก800กว่าบาทนะครับผมสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานครับถ้าเป็นรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานก็อยู่ประมาณสัก 1,000 บวกลบนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ800ถึง 1,000 ก็ได้กำลังขับสูงสุดตั้ง400วัตต์เลยนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยคือว่าเขาได้ช่องต่ออุปกรณ์เสริมอย่างตัวช่องต่อปีไมค์ปีโทนพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมก็มีมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยคุณไม่ต้องไปหาจุดจัมป์แยกนะครับผมแล้วก็เขาจะมีช่องซับเอาท์มาให้อีกครับสำหรับใครที่อยากได้กำลังขับซับเพิ่มนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอมจิ๋วตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างครบครันมากนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าราคา800ถึง 1,000 เนี่ยมันจะสูสีกับพวก HT21 2G 3G นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยใช้งานยากครับมันลงซับ2โอห์มไม่ได้มันลงกลางแหลม3โอห์มไม่ได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัว ST21 เนี่ยสามารถลงซับ2โอห์มไฟ30โวลต์ได้สามารถใช้ตัวกลางแหลมอยู่ที่3โอห์มได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอมจิ๋วตัวหนึ่งเลยที่น่าเล่นมากครับเสียงซับดีสุดๆเลยถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆคลิปนี้ได้นะครับส่วนตัวขวามือนะครับจะมีชื่อรุ่นว่า ZK-APTX1 ครับซึ่งรุ่น APTX1 ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างน่าจับต้องมากนะครับผมเนื่องจากว่าทาง Wuxi เขาได้ให้ลูกเล่นที่ Wuxi เขาไม่เคยให้มาในรุ่นอื่นๆนะครับอย่างแรกก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ Bluetooth QCC 3034ครับเขาให้มาตั้งแต่โรงงานเลยรองรับพวกโคเด็ก APTX นะครับผมคุณไม่ต้องไปหาซื้อพวกโมดูลมาต่อเสริมมาต่อแยกนะครับตัวนี้ตัวเดียวจบเลยแล้วอย่างที่2ก็จะเป็นการถอดเปลี่ยนออฟแอมเพื่อปรุงแต่งสัญญาณเสียงทั้งตัวซับแล้วก็ตัว IL Channel ที่เป็นเสียงกลางแหลมเขาก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ทั้ง4ตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอมจิ๋วตัวหนึ่งเลยที่แบบว่าลูกเล่นค่อนข้างที่จะแผ่วๆมากครับแล้วยังมีช่องต่ออุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะครับผมเหมือนตัว ST21 เลยก็จะต่อพวกปีไมค์ปีโทนแล้วก็ตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงครับเขาไม่มีช่องซับเอาให้เหมือนในตัว ST21 ครับแต่ว่ามันจะมีวิธีจัมเอาอยู่ครับวิธีจัมก็ไม่ได้ยากนะครับผมก็ใส่ไว้ในตัวคลิปหลักแล้วถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิว APTX1 คลิปเต็มๆได้นะครับในส่วนของตัวราคาของ APTX1 ก็จะอยู่ประมาณสัก 1,300 บาทนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะถ้าเป็นรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานก็ประมาณสัก 1,500 ครับเพิ่มมาประมาณสัก100 กว่าบาทเหมือนตัว ST21 เลยครับผมก็ถือว่าแอมจิ๋วทั้ง2รุ่นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับผมก็ต้องลองไปดูครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรผมก็รีวิวไว้ครบหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาเทียบกันชนกันให้ดูครับเนื่องจากว่ามันเป็นแอมจิ๋วที่มีกำลังขับ400วัตต์เท่ากันเด็ดๆแต่ว่าราคามันต่างกันครับเราก็เลยต้องมาชนกันดูว่าไอตัวเสียงครับมันจะต่างกันไหมฟังก์ชันการใช้งานมันจะหนีห่างกันไหมนะครับผมสำหรับราคาที่ต้องเพิ่มประมาณสัก 300-400 บาทเนาะคุณก็จะได้รู้นะครับผมว่าคุณจะเล่นตัวไหนเนาะจะได้แบบว่าเลือกให้มันถูกการใช้งานของคุณนะครับเอาล่ะพูดมาซะยาวครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องกำลังขับครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ากำลังขับของแอมจิ๋วทั้ง2ตัวก็เท่ากันเด๊ะๆนะครับผมอยู่ที่400วัตต์ครับโดยจะแบ่งเป็นตัว RL ข้างละ100แล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์อีก200วัตต์ครับก็รวมกันเป็น400วัตต์เนาะโดยกำลังขับที่บอกไปก็เป็นกำลังขับแบบวัตต์เต็มทั้งคู่นะครับไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO แต่อย่างใดครับโดยเขาจะใช้ชิป IC ขยายเบอร์เดียวกันนะครับที่ซ่อนอยู่ใต้ตัวฮีทซิงค์จะใช้ IC ขยาย2ตัวนะตัวขวามือเนี่ยจะขับในส่วนของตัว RL ตัวซ้ายมือก็จะขับในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์นะครับซึ่ง IC ทั้ง2ตัวก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับผมก็คือเบอร์ TPA 3221ครับถ้าใครสนใจก็ดูตรง Data Sheet ตรงนี้ได้นะครับผมกำลังขับก็ตามนั้นเลยนะครับ
ในส่วนของตัวกำลังขับตัว RL นะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้งานที่4โอห์มนะมันก็จะได้ข้างละประมาณสัก100ใช่ไหมครับถ้าหากว่าคุณลงที่3โอห์มนะครับมันก็จะได้ประมาณสักข้างละ130วัตต์เลยนะส่วนตัวซับวูฟเฟอร์ก็ลงที่2โอห์มนะครับได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่200วัตต์นะครับโดยกำลังขับที่บอกไปต้องเป็นไฟ30โวลต์นะครับผมซึ่งแอมป์จิ๋วทั้ง2ตัวก็รองรับไฟสูงสุดเท่ากันครับ12-30โวลต์นะแนะนำใช้งานอยู่ที่30โวลต์นะครับมันจะได้กำลังขับสูงสุดเนาะในส่วนของตัวกำลังขับก็ถือว่าเท่ากันนะครับผมไม่ได้มีตัวไหนชนะไม่ได้มีตัวไหนแพ้ครับเท่ากันเด๊ะๆเลยถัดมาดูในส่วนของการอินพุตสัญญาณนะครับโดยการอินพุตสัญญาณแอมป์จิ๋วทั้ง2ตัวก็ให้มาแตกต่างกันนะครับตัวซ้ายมือให้มา4ช่องทางตัวขวามือให้มาแค่2ช่องทางนะครับอย่างแรกที่เขาให้มาเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธครับผมโดยตัวบลูทูธเขาก็จะใช้ชิปที่แตกต่างกันครับตัว ST เขาจะใช้ชิปบลูทูธของทาง JL แล้วก็ในส่วนของตัว aptX1 เขาจะใช้ชิปบลูทูธของทาง Qualcomm นะครับผมในส่วนของตัวเวอร์ชันบลูทูธเนี่ยตัว ST21 จะมีเวอร์ชันที่สูงกว่าครับเป็นเวอร์ชัน 5.1 ส่วนตัว aptX1 เนี่ยเขาจะเป็นแค่เวอร์ชัน 5.0 นะครับแต่ว่าตัวโคเด็กที่เขารองรับเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับตัว ST21 นะครับโคเด็กก็จะรองรับพวก ACC หรือว่าตัว SBC นะครับส่วนตัว aptX1 เนี่ยก็รองรับหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก AC SBC หรือว่าจะเป็นพวก aptX HD ก็รองรับแบบว่าครบครันมากนะครับถ้าใครได้ใช้งานณจุดนี้ก็น่าจะชอบใจนะครับเนื่องจากว่าไอ้พวกชิปบลูทูธที่มันเป็นโมดูลรับสัญญาณบลูทูธที่เป็น QCC 3034นะครับถ้าคุณไปซื้อแยกก็ตกประมาณละตกตัวละประมาณละ400 บาทเลยนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยให้มาตั้งแต่โรงงานก็ถือว่าดีไปนะครับแล้วก็อย่างที่2ที่เขามีมาให้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวช่อง AUX 3.5 มิลครับมีมาให้ทั้งคู่นะครับผมเอาไว้เสียบสัญญาณจากตัวมือถือจากตัวคอมพิวเตอร์จากตัวมิกเซอร์จากตัวปีไมค์แยกเข้ามายังช่องนี้ได้เลยนะครับก็มีมาให้เหมือนกันทั้งคู่ครับในส่วนตัว AUX input สัญญาณนะแล้วก็อย่างที่3นะครับไอตัว ST21 จะมีแต่ว่าไอตัว aptX1 เขาไม่มีนะไอตัว ST21 เขาจะมีในส่วนของตัว USB flash drive มาให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีงามครับเสียบแฟลชไดรฟ์เล่นเพลงพวกไฟล์ MP3 ไฟล์เวฟได้แต่ว่าไม่สามารถเล่นไฟล์แฟกได้นะครับแล้วก็ช่องทางที่4นะครับผมสำหรับตัว ST21 ก็จะเป็นในส่วนของตัว USB DAC mode ครับสามารถต่อคอมพิวเตอร์สามารถต่อมือถือใช้งานเป็น DAC mode ได้นะครับผมก็คือว่ามันจะส่งสัญญาณดิจิตอลเข้ามาในส่วนของตัวชิปบลูทูธเลยนะครับมันจะไม่ได้ส่งสัญญาณแบบว่าเป็นอนาล็อกเหมือนพวก AUX 3.5 มิลนะครับผมแบบนี้แหละก็ถือว่าตัว ST21 ชนะในส่วนของตัวความหลากหลายของการอินพุตสัญญาณนะครับแต่ว่าตัว aptX1 ก็มีไม้เด็ดอยู่ที่ชิปบลูทูธของเขานะครับรองรับตัวโคเด็ก aptX HD นะครับผมก็ถือว่าดีงามคนละแบบครับอันนี้คุณก็เลือกใช้งานนะครับผมว่าคุณจะเลือกเยอะหรือคุณจะเลือกดีนะครับอันนี้ก็เลือกตามสะดวกเลยผมถือว่าให้เสมอกันทั้งคู่นะไม่ได้มีตัวไหนแพ้ไม่ได้มีตัวไหนชนะนะครับผมในจุดนี้ถัดมาดูในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลนะครับก็จะเป็นจุดที่ปุ่ม Volume VR เอาไว้ปรับ EQ ต่างๆเขาอยู่กันครับโดยแอมป์จิ๋วทั้ง2ตัวก็ให้มา5ปุ่มเท่ากันเด๊ะๆเลยนะครับโดย5ปุ่มก็จะมีฟังก์ชันลูกเล่นการใช้งานที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับโดยปุ่มซ้ายสุดนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะจะเป็นปุ่ม Frequency EQ ของ Subwoofer นะครับเอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวลำโพงซับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume ของ Subwoofer ครับเอาไว้ปรับความดังของตัวลำโพงซับส่วน2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของ IL Channel นะครับปุ่มนี้ก็เอาไว้ปรับเสียงแหลมปุ่มนี้ก็เอาไว้ปรับเสียงเบสส่วนปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม Main Volume นะครับแล้วก็จะเป็นปุ่ม Pop Back ภายในตัวนะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับไม่สามารถกดลงไปได้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็มีไฟแสดงสถานะเหมือนกันทั้งคู่ครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแต่ว่าที่เห็นหน้าตาแตกต่างกันนะครับตัวซ้ายมือมันจะเป็นรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานครับเดี๋ยวผมจะเอาหน้าตาตัวปุ่มให้ดูนะหน้าตาตัวปุ่มมันก็จะประมาณแบบนี้นะครับเป็นซ็อกเก็ตที่ถอดเข้าถอดออกได้แล้วก็สายจะเป็นแบบหุ้มชิลนะครับยาวประมาณสัก30 เซนนะครับผมหรือ1 ฟุตนะ
ซึ่งตัว ST21 ผมได้มาเป็นรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณซื้อตัว aptX1 ที่เป็นรุ่นย้ายปุ่มมาจากโรงงานหน้าตามันจะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับผมมันจะไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยครับคุณก็เลือกซื้อให้เหมาะกับการใช้งานของคุณนะครับผมรุ่นไหนก็ได้เลือกให้แบบว่าเหมาะกับตัวเรานะครับเพราะว่าแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันครับถ้าคุณเอาไปลงตู้แบบย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันก็สะดวกนะครับผมแต่ว่าถ้าหากคุณเอามาใช้งานตามบ้านแบบไม่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันก็จะง่ายกว่านะครับผมในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยครับถือว่าเสมอกันนะครับผมถัดมาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ดูครับโดยฝั่งซ้ายสุดทั้ง2รุ่นก็มีให้เหมือนกันนะครับเป็น AUX Input 3.5 มิลครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศบลูทูธนะครับผมในส่วนของตัว ST ก็จะมีเสาอากาศบลูทูธที่ใหญ่กว่าตัว aptX 1 นะครับแล้วก็ตัว ST21 นะครับเขาก็จะมีช่อง USB Flash Drive มาให้แต่ว่าตัว aptX 1เขาไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าเขาจะมีจุดจัมป์อยู่ด้านล่างนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจุดจัมป์ที่เขาให้มามันจะใช้งานได้ดีไหมนะอันนี้คุณต้องไปลองจัมป์ USB เองนะครับแต่ว่าไอตัว ST21 เนี่ยให้มาตั้งแต่โรงงานนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งไอตัว DAC Mode แล้วก็ตัว Flash Drive Mode นะแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว Terminal ต่อตัวลำโพงนะครับผมโดยตัว ST21 เนี่ยเขาจะเป็น Terminal แบบนี้นะครับเอาไว้เสียบหางปลาได้ส่วนตัว aptX1 นะครับเขาจะไม่สามารถเสียบหางปลาได้นะครับซึ่งผมมองว่าแบบตัว ST21 เนี่ยใช้งานง่ายตัวแบบ aptX1 ครับโดยจะมีช่องลำโพงขวาลำโพงซ้ายแล้วก็ช่องซับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมแต่ว่าเฟสมันจะสลับกันนะคุณต้องดูดีๆนะครับถ้าหากว่าคุณมีแอมป์2ตัวแล้วเอาไปใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าเฟสตัวลำโพงตรงนี้นะครับผมลำโพงซ้ายกับลำโพงขวามันจะสลับกันครับคุณก็ต้องลองดูดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งาน Impedance นะครับ RL ใช้งานที่ 3-4 โอห์มขึ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Subwoofer ใช้งานได้ที่2 โอห์มขึ้นไปเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นแรมจิ๋วที่ใช้งานแบบว่าใช้งานง่ายนะครับผมมันไม่ได้ใช้งานยากเหมือนในพวก HT ครับพวก HT คุณต้องคุมค่า Impedance ดีๆนะครับถ้าคุณจะใช้ไอตัวไฟสูงๆนะครับผมไม่งั้นชิปพวกนั้นมันจะไหม้ครับแต่ว่าไอชิป TPA 3221ที่อยู่ใต้ Heatsink ของแรมจิ๋วทั้ง2ตัวใช้งานง่ายมากนะครับผมลง2 โอห์มไฟ30ได้สบายๆครับส่วนตัว Terminal ตรงนี้นะครับผมตัว ST จะอยู่ตรงนี้นะส่วนตัว aptX1 จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่องไฟเลี้ยงแบบว่าเสียบสายไฟเข้านะครับผมก็มีมาให้ครับแต่ว่าหน้าตามันจะแตกต่างกันครับตัว ST21 เขาจะเป็นตัวปลั๊กแยกออกมาครับส่วนตัวaptX1 เขาก็จะอยู่ติดกับตัวช่อง Terminal ต่อลำโพงเลยนะครับเวลาคุณเสียบไฟเลี้ยงคุณดูดีๆนะอย่าไปเสียบเข้าช่องลำโพงนะครับซึ่งแบบ aptX1 ผมไม่ค่อยชอบนะครับผมมันใช้งานยากผมชอบใช้แบบไอตัว ST21 ครับมันใช้งานง่ายกว่าเนาะแล้วก็ช่องขวาสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบไฟเลี้ยงเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นแบบว่าแจ็ค DC ครับขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับซึ่งก็ให้มาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยโดยไฟเลี้ยงทั้ง2ตัวก็รองรับเท่ากันนะครับตั้งแต่ย่าน12โวลต์ถึง30โวลต์ที่เป็นไฟบวกลบ DC นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้งานที่30โวลต์นะครับแล้วก็กระแสไม่ต่ำกว่า 10-15 แอมป์นะครับผมมันจะได้กำลังขับสูงสุดของตัวแอมป์จิ๋วครับในส่วนของตัว Back I/O ก็ถือว่าให้มาแตกต่างกันนะครับส่วนตัวผมชอบแบบว่า ST มากกว่านะครับเนื่องจากว่ามันใช้งานง่ายไอตัวเนี้ย Terminal เสียบลำโพงครับต่อสายไฟง่ายมากส่วนในตัวเนี้ยผมมองว่ามันต่อยากนิดนึงครับบางทีก็เสียบไม่ถูกนะครับผมคันน็อตไปสายไฟมันไม่อยู่นะครับผมประมาณนี้แหละคุณก็ลองเลือกดูนะครับว่าชอบแบบไหนส่วนตัวผมชอบแบบ ST21 มันใช้งานง่ายกว่าส่วนแบบ aptX1 ก็ถือว่าก็ต้องทำความคุ้นชินนิดนึงนะครับผมก็ถือว่าให้ตัว ST21 ชนะไปเลยก็แล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่ามันใช้งานง่ายกว่าสำหรับเหตุผลที่ผมให้มันชนะนะประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel ถัดมาเรามาดูในส่วนของการต่ออุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งการต่ออุปกรณ์เสริมแอมจิ๋วทั้ง2ตัวก็สามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาให้ช่อง3พิน2ช่องตรงนี้มาครับซึ่ง3พิน2ช่องตรงนี้นะครับคุณสามารถต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกได้นะครับถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวรับสัญญาณบลูทูธที่เขาให้มากับเครื่องเนาะเช่นตัว ST21 คุณอยากได้ตัวรับสัญญาณบลูทูธที่มันสามารถใช้งานพวก aptX ได้คุณก็
ไปซื้อไอตัว ZK QCC มาใช้งานนะครับส่วนตัวขวามือถ้าหากว่าคุณอยากได้ตัว LDAC นะครับคุณก็ไปซื้อไอตัว ZK QCC 5125มาเชื่อมต่อตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ถือว่าให้มาจัดหนักจัดเต็มมากครับหรือคุณจะต่อพวกปีไม้ปีโทนก็ได้เช่นกันนะครับผมต่อได้ไม่ยากครับถ้าใครอยากรู้วิธีต่อก็ไปดูในคลิปรีวิวเต็มๆทั้ง2ตัวได้นะครับผมบอกวิธีต่อไปเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของการต่อใช้งานอุปกรณ์เสริมนะครับก็ถือว่าเสมอกันนะครับผมเนื่องจากว่าแอมจิ๋วทั้ง2ตัวก็มีมาให้เหมือนกันทั้งคู่ครับใช้งานง่ายเหมือนกันทั้งคู่เลยประมาณนี้ครับแล้วก็การต่ออุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะในส่วนของตัว ST21 นะครับเขาจะมีช่องซับเอาครับเอาไว้ต่อตัวแอมจิ๋วเอาไว้ขับซับได้ครับส่วนตัว APTX1 เขาไม่มีมาให้เลยนะครับผมก็น่าเสียดายนะครับน่าจะมีมาให้ตั้งแต่โรงงานนะครับผมแต่ว่ามันจะมีวิธีการจัมป์ใต้ตัวแผ่น PCB อยู่ครับแต่ว่าคุณต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับผมถ้าหากว่าอยากรู้ว่าจัมป์จุดไหนไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆของไอตัว APTX1 ได้ครับในส่วนของตัวการต่ออุปกรณ์เสริมที่เป็นช่องซับเอาผมยกให้ตัว ST21 ชนะไปนะครับผมเนื่องจากว่าตัว APTX1 เขาไม่มีให้นะครับแล้วก็ลูกเล่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เป็นจุดเด่นเลยแต่ว่าจะมีในตัว APTX1 ครับส่วนตัว ST21 เขาจะไม่มีมาให้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการถอดเปลี่ยนออฟแอมครับซึ่งตัว APTX1 เขาก็สามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้ทั้ง4ตัวเลยนะครับผม2ตัวนี้จะเป็นของลำโพงซับ2ตัวนี้จะเป็นของลำโพง RL ครับผมคุณสามารถปรับจูนเสียงต่างๆนานาได้หมดนะครับคุณจะเอาเสียงโทนแบบไหนคุณหาออฟแอมมาใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าตัว ST21 เขาจะไม่สามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้นะครับเขาจะใส่ออฟแอมเป็นตัวขนาด SMD มากับเครื่องเลยมันไม่เหมือนในตัวใหญ่ที่เป็นขนาดปกตินะครับผมไอตัวเนี้ยมันจะสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับในส่วนของตัวเบอร์ออฟแอมก็เป็นเบอร์532เหมือนกันครับในส่วนของตัวรหัสนำหน้ามันจะต่างกันครับตัว ST21 มันจะเป็น HG 532ครับส่วนตัว APTX1 เขาจะเป็นตัว NE 532นะครับผมก็ถือว่ามีน้ำเสียงใกล้เคียงกันแหละครับผมแต่ว่ารายละเอียดมันจะไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าไอตัว APTX1 เนี่ยเขาก็ยังให้พวกคาปาที่เป็น Audio Gate มาให้นะครับไอพวกสีน้ำเงินแล้วก็ตัวสีแดงครับส่วนตัว ST21 เขาก็จะให้เป็นตัวคาปาแล้วก็ตัว R ที่เป็นแบบว่าเกรดธรรมดามาให้นะครับผมแต่ว่าเราต้องไปดูแบบว่าผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวไหนเสียงมันจะดีกว่ากันนะเพราะว่าดูแค่หน้าตามันบางทีมันก็ดูไม่ออกหรอกครับว่าตัวไหนเสียงมันดีเพราะว่าถ้าคุณใส่อุปกรณ์แล้วมันแมทชิ่งกันนะครับตัวนั้นเนี่ยเสียงก็ดีได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่พวกเกรดดีๆก็ได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการต่ออุปกรณ์เสริมครับก็ถือว่าตัว APTX1 เนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้นะครับผมส่วนตัว ST21 ก็ถอดเปลี่ยนไม่ได้นะในพาร์ทนี้ผมก็จะยกให้ตัว APTX1 ชนะไปนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องอุปกรณ์คอมมานแนนต์ครับเรื่องอุปกรณ์คอมมานแนนต์ผมก็มองว่าแอมจิ๋วทั้ง2ตัวให้มาเหมือนกันทั้งคู่นะครับคาปาสำรองไฟก็เท่ากันเด๊ะๆนะครับผม 6,800 ไมโครฟาราด35โวลต์ของทางนิชิคอนให้มาตัวเดียวเหมือนกันนะแล้วก็พวกขดลวดกองไฟนะครับผมก็เป็นขดลวดแบบเดียวกันเลยคาปาก็แบบเดียวกันเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างอะไรกันเลยนะครับพวก IC regulator ก็เบอร์เดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเท่ากันนะครับผมเสมอกันนะในส่วนของเรื่องอุปกรณ์คอมมานแนนต์ครับแต่ว่าอุปกรณ์คอมมานแนนต์ที่เป็นของภาคปีครับก็อย่างที่บอกครับตัว APTX1 ก็จะได้พวกคาปา Audio Gate มาให้นะครับส่วนตัว ST21 ก็ให้ธรรมดามาให้นะครับแต่ว่าพวกอุปกรณ์คอมมานแนนต์อย่างอื่นนะครับแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับผมใช้เบอร์เดียวกันเด๊ะๆด้วยในส่วนของเรื่องอุปกรณ์คอมมานแนนต์ก็ถือว่าเท่ากันนะครับผมเสมอกันก็แล้วกันนะในส่วนของตัวอุปกรณ์คอมมานแนนต์ที่อยู่ตรงฝากด้านหลังนะครับส่วนฝากด้านหน้าก็อย่างที่บอกไปตอนออฟแอมแล้วครับตัว APTX1 จะชนะตัว ST21 นะครับผมโอเคครับนั่นก็คือทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานลูกเล่นต่างๆแอมจิ๋วทั้ง2ตัวก็ถือว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกันในหลายๆด้านนะครับก็ถือว่ามีความต่างกันนะครับผมแต่ว่าต่างกันไม่ได้เท่าไหร่ครับส่วนมากมันก็จะต่างพวกลูกเล่นการใช้งานนะครับส่วนอุปกรณ์คอมมานแนนต์ก็น่าจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแอมจิ๋วที่อยู่ในคลาส400 วัตต์เหมือนกันนะครับก็จะคล้ายๆกับพวก
HT21 2G HT21 3G นะครับบางทีเขาก็เพิ่มแค่ออปชันเปลี่ยนแค่ลูกเล่นเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าพาร์ทต่อไปนะครับมันจะมีความแตกต่างกันแล้วครับก็คือพาร์ทการเทสเสียงเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเทสเสียงเพลงให้ดูนะครับว่าไปใช้กับลำโพงเซตเดียวกันไฟเลี้ยงเท่ากันเพลงเดียวกันปรับเท่ากันทั้งหมดมันจะต่างอย่างไรนะครับไปรับชมกันได้เลยครับโอเคครับผมก็ได้การเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานกันเลยนะครับผมก็จะใช้กับตัวตู้ระบบลำโพงแบบ 2.1 Channel นะในส่วนของตัวตู้ลำโพงซ้ายขวานะครับจะเป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟต์ครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างจะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพดออดิโอนะครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8โอห์มเช่นกันโดย2ดอกผมจะมาขนานกันนะครับแต่ว่าเราจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนครับเนื่องจากว่าดอกล่างผมต่อผ่านคาปากองเสียงแหลมครับผมก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาจะตกตู้ละ8โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางนะครับจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรแบนพาร์ทลมหน้าดอกของทางร้านพี่แบงค์ BJ Sound ครับมีชื่อสูตรว่าสูตรน้ำเต้นนะก็คือว่าเขาสามารถทำให้น้ำที่อยู่ในขวดที่วางอยู่หน้าพอร์ตเต้นตามจังหวะตัวเสียงเบสได้นะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มครับผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของตัวดอกซับที่อยู่ด้านในนะครับจะเป็นดอกซับวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์ Platinum X ครับซึ่งตัวนี้เป็นแม่เหล็ก2ชั้นนะครับผมโดยจะเป็นไว้คู่ข้างละ4โอห์มครับผมก็เอามาขนานกันลงอยู่ที่2โอห์มนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมจะใช้แหล่งจ่ายไฟจากตัวสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะแล้วก็จะเอามาผ่านในส่วนของตัวสเต็ปอัพ40แอมป์ 1,800 วัตต์นะครับเพื่อเพิ่มแรงดันไฟไปที่30โวลต์นะสุดสเปคของแอมป์จิ๋วทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับผมจะใช้ preset เหมือนกันทั้งหมดเลยนะก็คือว่าในส่วนของตัว frequency EQ ของ subwoofer นะครับก็จะปรับประมาณสักบ่าย2แล้วก็ในส่วนของตัว volume ของ subwoofer ก็จะปรับประมาณสักบ่าย3นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของตัว RL นะครับก็จะปรับที่ประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเมนโวลูมก็จะปรับประมาณเที่ยงครับโดยแอมป์จิ๋วทั้ง2ตัวก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยงหรือว่าตัว preset นะในส่วนของตัวสัญญาณ input ก็ input ผ่านตัวบลูทูธทั้ง2ตัวนะครับประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยครับว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไงบ้าง We are not responsible for causing any ear damage. Yayanagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Live. Battle mode activated. Hinayang, balyang papi, balyang. DJ Christian Live. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayang, balyang papi, balyang. DJ Christian Live.
mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, William Papi, William. We are not responsible for causing any hair damage. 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 Yayanagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, William Papi, William. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, William Papi, William. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, William Papi, William. Eu tô louca, doidinha, querendo dar. Soca tudo na minha xota até seu piro estourar. Taca piro na minha xota e passa doce na minha cara. Taca piro na minha xota e passa doce na minha cara. Taca piro na minha xota e passa doce na minha cara. Calma, respira, sei que eu sou perigosa, mas não fica nervosa e bota forte na minha chota. Calma, respira, sei que eu sou perigosa, mas não fica nervosa e bota forte na
It's alright to not be fine on yourโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเสียงเพลงที่ได้ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพความต่างเนาะเนื่องจากว่าแอมจิ๋วทั้ง2ตัวให้โทนเสียงที่ไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเขาใช้ชิปบลูทูธคนละตัวเขาจูนภาคปีมาแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าแอมจิ๋วทั้ง2ตัวให้น้ำเสียงที่แตกต่างกันแบบไหนนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของมิติเวทีเสียงนะครับเท่าที่ผมได้ฟังไปนะผมรู้สึกได้เลยครับว่ารุ่น aptX1 ให้มิติเวทีที่กว้างกว่าตัว ST21 นะครับแต่ถ้าหากถามว่าตัว ST21 มันแคบจนแย่เลยไหมผมก็มองว่ามันไม่ได้แคบจนแย่เลยนะมันอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณชอบเสียงที่ค่อนข้างกังวานมีมิตินะครับ aptX1 เขาจะตอบโจทย์มากกว่าครับอันนี้ก็ยกให้ aptX1 ชนะไปนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับอันนี้ก็ถือว่า aptX1 แยกได้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าตัว ST21 นะครับผมแล้วก็การขุดรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ขุดมาได้มากกว่าตัว ST21 อีกนะในส่วนนี้ผมก็ยกให้ตัว aptX1 ชนะไปนะครับผมก็ถือว่าขุดรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะชัดเจนดีมากครับไอตัว aptX1 เนี่ยดีน้องๆไอตัว ZK DASA1 ที่เป็นแอมจิ๋วภาคปีแบบ DSP นะครับผมก็ถือว่าเป็นแอมจิ๋วที่แบบว่าภาคปีที่เป็นอนาล็อกที่ขุดรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะดีมากตัวหนึ่งเลยนะส่วนตัว ST ถ้าถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆทั่วไปของทางแอมจิ๋ววูชินะครับผมก็ถือว่าดีแต่อาจจะไม่ได้เด่นครับส่วนตัว aptX1 เนี่ยผมมองว่าดีแล้วมันเด่นนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับแอมจิ๋วทั้ง2ตัวก็ให้โทนเสียงที่แตกต่างกันครับแต่ว่ามันจะมีเสียงคนร้องที่พุ่งเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมส่วนตัว ST21 เนี่ยมันจะมีเสียงกลางที่แบบว่าไม่หนาไม่อุ่นแล้วก็ไม่ใสมากเกินไปนะครับผมมันจะเป็นเสียงกลางแบบว่าแฟลตราบเรียบนะครับผมก็คือว่าไม่ได้เด่นอะไรเลยนะครับเป็นเสียงกลางที่แบบว่าฟังแล้วมันสบายๆนะครับผมส่วนตัว aptX1 เสียงกลางเขาค่อนข้างที่จะติดใสค่อนข้างที่จะจัดมากนะครับผมเสียงกลางแบบว่าใสเคลียร์สุดๆเลยครับถ้าหากว่าคุณชอบเสียงกลางคนร้องใสๆอะไรประมาณนี้ครับผมตัวaptX1 เขาจะตอบโจทย์นะครับถ้าหากว่าคุณแบบว่าชอบเสียงกลางนุ่มนวลคุณอาจจะไม่ได้ชอบตัว aptX1 นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะในส่วนของเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับเนื่องจากว่าบางคนเขาก็
ชอบโทนแบบว่าฟังสบายๆครับผมเสียงไม่ได้ใสมากแล้วก็ไม่ได้อุ่นหนาแบบว่าอุดอู้เลยนะครับผมไอตัว ST21 เนี่ยก็จะตอบโจทย์ครับถ้าหากว่าคุณชอบเสียงกลางแบบว่าใสๆเคลียร์นะครับผมตัว aptX1 มันก็จะตอบโจทย์กับคุณนะครับเนื่องจากว่าเสียงกลางมันค่อนข้างที่จะใสแล้วก็ติดสูงนะครับผมวันนี้ก็ลองตัดสินใจกันเองครับผมมองว่าทั้ง2ตัวเนี่ยดีทั้งคู่นะครับผมอยู่ที่คุณครับว่าคุณจะชอบเสียงแบบไหนเนาะอันนี้ก็ให้เสมอกันไปนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับในส่วนนี้ผมก็ยกให้ตัว aptX1 นะครับมีเสียงสูงเสียงแหลมที่มากกว่าตัว ST21 นะครับผมเสียงสูงเสียงแหลมนี่แบบว่าใสแสบหูเลยครับคุณต้องลดลงมานิดนึงนะครับถ้าหากว่าคุณเอาไปฟังหน้างานนะครับส่วนตัว ST21 เนี่ยผมมองว่าเสียงสูงเสียงใสถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สู้ตัว aptX1 แต่มันก็อยู่ในระดับแบบว่ากลางๆนะครับผมคุณอยากได้ใสคุณก็ปรับเพิ่มมากขึ้นบ่าย1บ่าย2คุณอยากได้ใสกำลังดีก็ปรับประมาณสัก5โมงหรือว่าเที่ยงนะครับผมมันก็จะใสแบบว่าพอดีไม่ได้แสบหูครับฟังแบบว่าสบายๆนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเสมอกันไปครับอันนี้ก็เหมือนเสียงกลางนะครับผมแล้วแต่คุณเลยว่าคุณชอบแบบไหนครับถัดมาก็จะเป็นตัวเสียงเบสนะครับผมเดี๋ยวผมจะแยกเป็นตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับครับในส่วนของตัว RL ผมมองว่าเบสทั้ง2ตัวก็มีพอๆกันนะครับผมมีน้อยพอๆกันเลยมันจะไม่เท่าพวกแอมจิ๋ว 2.1 ครับก็คือมีพอให้มันมีมิตินะครับผมในส่วนของตัวเสียงเบสของ RL ผมมองว่ามันเสมอกันครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นครับถัดมาก็จะเป็นตัวเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับอันเนี้ยมีความต่างมากครับผมยกให้เลยครับว่าตัว ST21 มันชนะตัว aptX1 ครับเนื่องจากว่าตัว ST21 เนี่ยให้เสียงซับเบสที่ค่อนข้างคมแน่นหนักนะครับผมก็คือว่าดีทุกย่านเลยครับแล้วโทนเสียงของตัวเนื้อเบสนะครับมันจะติดแบบว่านุ่มแต่แน่นนะครับผมส่วนตัว aptX1 เนี่ยมันมีข้อเสียครับเบสมันไม่คมนะครับผมเบสมันจะเบอร์แล้วก็ตัวเสียงเบสมันจะแข็งคล้ายๆกับไอ้พวก HT21 นะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าเบสมันดังเบามากมันดังเบากว่าตัว HT21 อยู่ประมาณเล็กน้อยนะครับผม 1-2 ดซิเบลนะเท่าที่ผมได้ดูกราฟความดังนะครับผมก็เลยยกให้ตัว HT21 มันชนะเรื่องซับเบสของไอ้ตัวaptX1 นะครับผม aptX1 เนี่ยผมมองว่าคุณต้องไปเปลี่ยนออฟแอมนะครับผมเปลี่ยนเป็นเบอร์532ที่มันเป็นรหัส SE 532 AFE นะครับมันจะได้เสียงเบสที่แข็งแล้วก็มีความคมมีความหนักมากกว่าของเดิมๆครับของเดิมๆเนี่ยผมมองว่ามันเบอร์ไปนิดนึงนะครับผมมันไม่คมเท่าไหร่ครับไอตัวเนี้ยไอตัว ST21 เนี่ยเบสค่อนข้างที่จะคมดีมากนะครับผมถือว่าเป็นแอมจิ๋วของทางวูชิรุ่นหนึ่งเลยที่ซับเบสค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับผมถือว่าเด่นที่ซับเบสครับแต่ว่าตัวกลางแหลมไม่ได้เด่นเท่าไหร่แต่ว่าตัว aptX1 เนี่ยเด่นที่ตัวกลางแหลมแต่ว่าตัวซับเบสมันก็ไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะครับผมซับเบสมันก็อยู่แบบว่าเกณฑ์มาตรฐานของแอมจิ๋วทั่วไปนะครับมันดีกว่าแอมจิ๋วหลายๆยี่ห้อครับแต่ว่าถ้าเทียบกับวูชิเนี่ยมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับสำหรับตัว aptX1 ประมาณนี้ครับสำหรับสรุปเรื่องเสียงนะครับผมง่ายๆก็ไอตัว ST21 เนี่ยเด่นที่ลำโพงซับเบสครับส่วนตัว aptX1 เนี่ยเด่นที่ตัวลำโพง RL นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการเปรียบเทียบเรื่องเสียงก็ถือว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับคุณก็ลองตัดสินใจดูว่าคุณชอบแบบไหนเนาะสุดท้ายถ้าหากถามว่าตัวไหนน่าเล่นผมจะแนะนำแบบนี้นะครับถ้าหากว่าคุณตัดเรื่องลูกเล่นการใช้งานออกไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าราคามันแตกต่างกันลูกเล่นมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับยังไงตัว aptX1 เขาก็ได้ลูกเล่นมากกว่าตัว ST21 เนื่องจากว่าเขามีราคาที่สูงกว่าเนาะแต่ว่าการตัดสินใจหลักๆที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อเสียงที่ได้จากตัว MQ 2 ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าคุณอยากได้กลางแหลมดีๆครับผมกลางแหลมเด่นๆเสียงกลางใสเคลียร์รายละเอียดดีเยี่ยมนะครับผมแนะนำไอ้ตัว ZK aptX1 ครับตัวนี้จะตอบโจทย์กับคุณครับเนื่องจากว่ากลางแหลมมันโหดจริงๆครับแต่ถ้าหากว่าคุณอยากได้ซับเบสดีๆคุณไม่ได้สนใจตัวเสียงกลางเสียงแหลมที่มันดีมากนะครับเอาแบบว่ามันอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับผมก็แนะนำไอ้ตัว ST21 ครับเนื่องจากว่าซับเบสของ ST21 ค่อนข้างที่จะแน่นคมแล้วก็หนักนะครับผมตัวเนี้ยดีมากกว่า
aptx 1ค่อนข้างที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับผมยิ่งคุณมาปรับมาอัดหน้าตู้นะครับผมมองว่าซับเบสของ ST21 เนี่ยชนะไอตัว aptx 1ค่อนข้างที่จะระดับหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำของผมคุณก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะครับผมถ้าเอาคุ้มก็จัด ST21 ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าหากอยากได้จัดหนักจัดเต็มก็จัด aptx 1ก็ได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้สำหรับการเปรียบเทียบในคลิปนี้นะครับถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ にゃー